สวัสดีครับผมหนุ่มอยู่กับช่องหนุ่มสีหมิ่นนะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับมาหาวิธีหารายได้เสริมในปี 2024 นะครับซึ่งวันนี้ผมก็มีอยู่ 5 ช่องทางนะครับที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับกับการหารายได้เสริมนะครับในปี 2024 เนี่ยก็จะเป็นปีแห่งโลกออนไลน์มากขึ้นนะครับแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับคนส่วนมากก็จะเริ่มหารายได้ทางเดียวไม่พอแล้วนะครับก็จะมีการค้นหาการหารายได้เสริมนะครับซึ่งวันนี้เราก็มีอยู่ 5 ช่องทางนะครับที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับซึ่งการหารายได้เสริมเนี่ยก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะครับออกจากงานประจำนะครับมาทำเลยนะครับให้ทำเป็นเสริมไปก่อนนะครับพอรายได้เสริมเราเท่ากับเงินเดือนนะครับเราถึงสามารถจะลาออกมาทำเต็มที่ได้นะครับก็แนะนำนะครับกับการหารายได้เสริมเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าวัน2วันแล้วจะเห็นผลนะครับเพื่อนๆอาจจะใช้เวลาเดือน2เดือน3เดือนนะครับบางงานอาจจะเป็นปีเลยนะครับค่อยจะเห็นรายได้นะครับหรือรายได้อาจจะเท่ากับเงินเดือนที่เราได้แล้วนะครับก็เลยไม่แนะนำให้เพื่อนๆลาออกจากงานมาทำนะครับให้เป็นงานเสริมไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า5ช่องทางการหารายได้เสริมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับช่องทางแรกเลยนะครับที่ตอนนี้กำลังมาแรงมากๆนะครับแล้วก็ได้มีเพื่อนๆหลายคนนะครับได้ค่าคอมเยอะมากๆนะครับนั่นก็คือตัว Shopee Affiliate นะครับในตัวของ Shopee Affiliate นะครับก็จะเป็นการแคร์ลิงก์ต่างๆนะครับเพื่อรับค่าคอมนะครับค่าคอมมาจากไหนก็คือเราจะเอาสินค้าจากร้านค้าที่อยู่ใน Shopee นะครับแล้วเอาลิงก์มาแคร์นะครับพอมีคนมาสั่งซื้อนะครับเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากตรงนั้นนะด้วยนะครับกับได้เปอร์เซ็นต์จากสินค้านั้นด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกมากมายนะครับแล้วก็มีการแคร์สินค้าที่เป็นตัว Extra Com นะครับก็จะมีค่าคอมมากสุดถึง 60% เลยนะครับแล้วก็ยังมีอีกตัวมิชชั่นนะครับในส่วนของตัวมิชชั่นนี้นะครับเราต้องสมัครมิชชั่นเข้าไปก่อนนะครับพอเราผ่านมันก็จะมีตัวภารกิจให้เราทำนะครับมีเยอะมากๆนะครับภารกิจก็จะมีรายได้เพิ่มเข้ามาอีกนะครับในส่วนของตัวมิชชั่นคอมนะครับแล้วก็ยังมีตัววิดีโอนะครับไลฟ์วิดีโอแล้วก็ติดสินค้าในร้านค้าอื่นๆนะครับเราก็จะได้ค่าคอมพอมีคนกดคลิกแล้วเราก็จะได้ค่าคอมด้วยนะครับแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าตัววิดีโอเนี่ยยังสมัครได้อยู่ไหมนะครับแต่ว่าก็ลองสมัครเข้าไปก่อนนะครับในส่วนตรงนี้ก็จะได้หลายอย่างมากนะครับในส่วนของตัว Shopee Affiliate นะครับก็ยังแนะนำเพื่อนๆทำอยู่นะครับตัวนี้รายได้ดีมากๆนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจตัว Shopee Affiliate นะครับผมสนใจที่จะสมัครนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ด้านล่างนะครับไว้ให้นะครับในส่วนของตัวสมัคร Shopee Affiliate นะครับแล้วก็มีรหัสแนะนำของผมตรงนี้นะครับก็สามารถใส่ได้เลยนะครับในส่วนที่2นะครับก็เป็นนายหน้า TikTok นะครับนั่นก็คือการติดตะกร้าสินค้านะครับแล้วเวลาคนมาดูวิดีโอเรานะครับแล้วก็จะมีตัวตะกร้าเราก็สามารถติดตะกร้าสินค้านั้นนะเกี่ยวกับวิดีโอที่เราทำได้นะครับสมมุติว่าเราทำเกี่ยวกับเครื่องใช้เครื่องครัวนะครับเราก็ใส่ตัวตะกร้ามีของใช้ในครัวนะครับแล้วมีคนมากดซื้อนะครับเราก็จะได้ค่าคอมในส่วนของตรงนั้นด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าสมัครตัวในหน้า TikTok จะต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนก่อนนะครับซึ่งผู้ติดตาม 1,000 คนใน TikTok ก็จะทำไม่ยากเลยนะครับทุกวันนี้ก็ยังสามารถทำได้อยู่นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะบูสต์ผู้ติดตามนะครับถ้ามีผู้ติดตามให้ถึง 1,000 ก็ได้นะครับเราก็สามารถติดตะกร้าในส่วนของตัววิดีโอของเราได้ด้วยนะครับก็จะได้ค่าคอมตรงนี้ด้วยนะครับทีนี้ก็มาถึงในช่องทางที่3นะครับนั่นก็คือการทำPOD นะครับนั่นก็คือ Print on Demand นะครับตรงนี้ก็เราก็จะไม่ต้องสต็อกของแล้วก็ส่งของเองด้วยนะครับ Print on Demand เนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับเราดีไซน์ออกมาแล้วก็เป็นการขายเสื้อนะครับอยู่บนเสื้อเรานะครับแล้วก็ขายไปทั่วโลกตรงนี้ก็จะอยู่ในตัวของตัว Amazon นะครับแล้วก็ Redbubble ก็ได้ด้วยนะครับแต่ถ้าเข้าตลาดตัว Amazon ได้นะครับก็จะมีคนเห็นเยอะมากๆนะครับ
เราก็ไม่ต้องสต็อกของอะไรเลยนะครับก็สามารถทำรายได้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวPOD ก็คือ Amazon Merch on Demand นะครับซึ่งผมก็ทำลิงก์สมัครไว้ให้แล้วนะครับสามารถสมัครได้นะครับในส่วนของตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถออกแบบแล้วก็ลงครั้งเดียวนะครับขายได้ตลอดเลยนะครับนี่ก็จะเป็นของในส่วนของตัว POD นะครับก็ยังแนะนำอยู่นะครับตัวนี้สำหรับต่อมานะครับก็เป็นการหารายได้ในช่องทางที่4นะครับก็คือการถ่ายรูปแล้วก็ขายนะครับตอนนี้การถ่ายรูปขายก็ยังทำได้อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับเราต้องเก็บสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็ทำมันอย่างสม่ำเสมอนะครับอาจจะเป็นเดือนหรือปีแต่เราต้องหมั่นทำอยู่เสมอนะครับกับการถ่ายรูปขายเพราะว่ามันต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับกว่าคนจะเห็นรูปภาพของเรานะครับในส่วนของการลงขายก็จะมีตัว Shutterstock นะครับ Adobe นะครับแล้วก็อีกเยอะเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปดูได้นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นการถ่ายรูปแล้วก็ลงขายนะครับอันนี้ก็จะขายได้ตลอดนะครับก็จะมีการซื้อได้เรื่อยๆเหมือนเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับพวกนี้นะครับนี่ก็คือการถ่ายรูปขายนะครับก็ถ้าไม่ได้เครียดเรื่องอะไรก็อยากทำนานๆนะครับหรือเป็นปีนะครับก็สามารถถ่ายลงเรื่อยๆได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับกับการถ่ายรูปขายนะครับต่อมาการหารายได้ช่องทางที่5นะครับนั่นก็คือการตอบแบบสอบถามนะครับแบบสอบถามคืออะไรก็เวลาที่เราเปิดบริษัทหรือเปิดบริษัทเล็กๆนะครับหรือว่าใหญ่ๆก็ได้นะครับเราต้องการรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรนะครับก็เราก็จะจ้างบริษัททำการตอบแบบสอบถามนะครับที่มีแบบสอบถามตั้งเรื่องต่างๆว่าเราชอบอะไรนะครับก็จะทำให้ทางบริษัทที่เขาจะเปิดใหม่นะครับเขาจะได้รู้ข้อมูลเรานะครับว่าลูกค้าต้องการอะไรบ้างนะครับซึ่งเราก็จะเป็นรับการตอบแบบสอบถามนะครับแล้วทีเนี้ยเราก็จะตอบแบบสอบถามพอเราตอบนะครับเขาก็จะมีเหรียญให้เรานะครับเพื่อที่จะไปแลกกับตัวต่างๆนะครับแลกกับสินค้าต่างๆหรือเป็น True Money Wallet นะครับแล้วก็บัตรเติมเงินอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถซื้อของในส่วนของตัวเซเว่นได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการตอบแบบสอบถามนะครับเป็นรายได้ช่องทางที่5นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับการหารายได้เสริม5ช่องทางนะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับเพื่อสมัครในการหารายได้ช่องทางต่างๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็แนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าจะทำก็ไม่แนะนำให้ออกจากงานประจำนะครับเพราะว่าการหารายได้เสริมเนี่ยเราไม่สามารถเห็นผลภายใน 1-2 เดือนนะครับต้องทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีวินัยกับมันมากๆนะครับถึงจะเห็นผลนะครับก็วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับบ๊ายบาย